ปีนี้ฝนดีเกินคาดโอ้ยหมดคืนตกต่อเช้าอีกโดดแรงคักเพราะมันตกค่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยตกไปยังแห้งหมากก็ดกยิ่งโดนฝนก็ยิ่งดกแหละ